ต่อกันที่คนนี้เลยครับสำหรับโอ๊คพวันอย่ามา5 TNT PT ลูกแคมป์ครับ AFC ครับส่งเสียงให้หน่อยครับโอ๊คพวันนี่เป็นการครับอันนี้ครับเป็นกีฬาการเข้าโค้งของโอมพวันครับที่โค้ง3ครับอยู่เทินตรงนี้โค้ง3โอ้ดูตรงนี้นะตรงนี้ครับอาจจะแบ่งไม่พอที่เป็นคำแรกครับแต่ตัวต่อกิโลกรัมจากเทนซื้อเราไม่ซื้อได้แล้วนะครับนี่ครับขอบคุณที่มาร่วมทำการแข่งขันในรายการของเนเธอร์ไบรค์ซุปเปอร์ไบค์นะครับและข้างๆกันนั่นคือบูธที่ผมแบกครับโอ้โหเอาละไว้ดู